เปิดตัวลำโพงบลูทูธรุ่นใหม่ล่าสุดของทางร้าน Gadget Shop ไทย 2 นะครับผมตัวนี้เป็นของแท้นะครับของ Hopstar นะครับผมภายในตัวนะครับจะประกอบไปด้วยวัสดุที่แข็งแรงนะครับผมเป็นของแท้นะครับมีโหมดหลายโหมดด้วยกันนะครับผมสามารถปรับโหมดได้ลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับสามารถรับสายวางสายได้แล้วก็กดพอสเพลงได้ครับผมผ่านตัวนี้ด้านหลังนะครับมีฟังก์ชันที่ครบครันนะครับผมมีช่องเสียบ USB นะครับฟังเพลงผ่าน USB ได้ช่องชาร์จนะครับผมแล้วก็มีช่องเสียบสาย AUX ปุ่มเปิดปิดนะครับผมเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแล้วก็มีที่เสียบ micro SD card นะครับนี่ครับวัสดุภายนอกนะครับตัวนี้นะครับจะแถมตัวคลิปหนีบนะครับผมสามารถพกพาได้สะดวกนะครับเวลาเดินป่าอะไรแบบนี้หรือว่าไปต่างจังหวัดครับผมด้านล่างก็จะมีฐานรองนะครับผมแกะได้นี่ครับวัสดุแข็งแรงทนทานนะครับผมราคาประหยัดนะครับขนาดก็ยาว20 เซนติเมตรนะครับผม20 เซนนะครับส่วนเรื่องของแถมจะมีสายชาร์จให้นะครับสาย AUX นะครับผมแล้วก็ใบคู่มือนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น T3 นะครับผมมีทั้งหมด3สีด้วยกันครับมีสีเทาครับผมแล้วก็สีเขียวขี้ม้านะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงมันจะดีขนาดไหนนะครับตัวเล็กแต่เสียงดีมากๆนะครับเบสลั่นๆนะครับผมสั่นทั้งเครื่องเลยนะครับผมตัวนี้จะประกอบไปด้วยนะครับ2 ดอกนะครับลำโพง2 ดอกแล้วก็มีซับวูเวอร์ตรงกลางอีก1 ดอกนะครับผมตัวนี้นะครับรองรับเพลงทุกแนวนะครับผมสามารถเอาไปดูหนังก็ได้นะครับผมเสียบเข้าคอมดูหนังก็ได้หรือว่าใช้เป็นระบบบลูทูธก็ได้นะครับเป็นเมื่อวานข้างฉันคงเป็นที่เธอแต่ไม่แค่ฉันคนเดียวลำพังเสียงดีมากๆนะครับผมตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับhave to go, 'cause this pain I feel it won't go away. And today I'm officially missing you. I overdosed, should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to.และสำหรับสายตื้นนะครับห้ามพลาดนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ
ไปกันเลยทีเดียว Let's go. และสำหรับใครนะครับที่เอาไปใช้ดูหนังนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้มีระบบสเตอริโอนะครับแยกเสียงซ้ายเสียงขวาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผม Just like that. Tell me his name again. Thanos. We got one advantage. He's coming to us. We have what Thanos wants. So that's what we'll use. Let's talk about this plan of yours. I think it's good, except it sucks. So let me do the plan, and that way it might be really good. Wow. The end is near. When I'm done, half of humanity will still exist. Perfectly balanced. As all things should be. สุดยอดมากๆเลยครับผมและสำหรับใครที่ถามว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ เราจะไม่ให้ดูกันทีละตัวนะครับผมอันนี้เป็นสีดำนะครับสวยงามครับผมต่อไปนะครับเป็นสีเขียวขี้ม้านะครับสุดยอดเลยใช่ไหมครับต่อไปนะครับเป็นสีเทานะครับผมสวยจริงๆครับตอนนี้นะครับตัวนี้ลดราคาพิเศษเหลืออยู่ที่590 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นลำโพงของแท้จาก Hopstar นะครับใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นส่งฟรีนะครับผมส่งฟรีเคอรี่ได้รับสินค้าภายใน 1-2 วันนะครับผมและสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากเก็บเงินปลายทางนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางบวก40 บาทเท่านั้นนะครับผม590บวก40เป็น630 บาทเท่านั้นนะครับใครสั่งซื้อพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรสีที่ต้องการใต้คลิปนี้ได้เลยครับ